เคฮะก็เรียบร้อยไปอีกวันนะครับวันนี้ก็เอาแผ่นอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับมาตัดแล้วนะครับผมก็เริ่มจากการวัดนะครับก็เอากล่องลังนะครับมาวัดก่อนนะแล้วก็เอากล่องลังเนี่ยไปทาบกับอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับแล้วก็ตัดแล้วก็มาติดตรงหน้าต่างนะครับข้างๆเนี่ยเนาะวันนี้นะครับผมก็เอาอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับแผ่นเนี้ยปิดไว้ก่อนนะครับผมก็ปิดมุมทุกมุมนะครับจะมีจังหวะหนึ่งนะที่ผมแบบว่าลืมใส่กาวนะครับผมก็ซิลิโคนนี่แหละก็ได้ถอดน็อตออกมาแล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไปนะครับก็แน่นหนานะครับไม่มีรูรั่วเลยแบบนี้ก็น่าจะกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะเดี๋ยวต้องไปลองเทสดูนะครับว่าถ้าไปเที่ยวแล้วเนี่ยจะน้ำจะเข้าหรือเปล่านะก็เจาะรูนะครับเย็บมุมรอบด้านแล้วนะครับผมเหลือข้างล่างนะครับตรงข้างล่างจริงๆนะผมว่าจะตัดนะครับแล้วก็ทำเป็นหน้าต่างนะเดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันอีกทีนะครับวันนี้ก็ใส่ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยววันต่อไปนะครับก็จะใส่ข้างหน้าแล้วก็ใส่ด้านทางนู้นนะครับแล้วก็ใส่ด้านท้ายนะแล้วก็แถบนี้ด้วยแถบนี้นะครับก็จะต้องเอาแผ่นนะครับมาปิดด้วยนะลักษณะประมาณนี้วันนี้เกือบทั้งวันนะครับนี่แหละได้แค่มุมเดียวนะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับกินข้าวบ้างไปเล่นบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้รีบนะทำวันนี้เนาะก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วแหละใน EP 4นะครับผมรถบ้านรถนอนของเราก็เป็นประมาณนี้แหละทำเองนะครับวันนี้เสียเวลามากๆเลยครับก็คือไปซื้อของนะครับไปซื้อของจุกจิกนะครับเสียเวลาเยอะมากเลยนะสำหรับครั้งนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยว EP หน้านะครับผมจะทำอะไรบ้างเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่4ไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับผม